ทัศนคติของคนสมัยก่อนนะเขาจะบอกว่าราชการอ่ะดีเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่ทำงานโรงงานอ่ะไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรเลยเพราะว่าใช้แรงงานเนาะก็มันคือกรรมกรที่ดีๆนี่แหละแต่จริงๆแล้วอ่ะกรรมกรอย่างเรานี่แหละคือคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจคนขับเคลื่อนประเทศนะเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเราทำงานอ่ะอุตสาหกรรมเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งรายได้อะไรที่เข้ามาในประเทศเราอ่ะมาจากตรงนี้ทั้งนั้นมาจากคนที่ใช้แรงงานทั้งนั้นสวัสดีค่ะแพตตี้ค่ะเป็นสาวโรงงานนะคะตอนนี้ทำงานได้7 ปีแล้วค่ะคือเรียนจบก็คือโรงงานแรกเลยค่ะอย่างหลังเราเรียนต่อแต่เพื่อเราจบแค่ปวสแล้วไปทำงานแล้วเขาก็กลับมาเฮ้ยเขาก็มาแนะนำเราว่าทำงานโรงงานอ่ะมันก็ดีอยู่นะบางทีมันก็อาจจะดีกว่าราชการเพราะบางที่น่ะก็มีสวัสดิการที่ดีได้โบนัสเยอะก็จะได้เก็บเงินเก็บทองตอนโบนัสออกเราก็บอกว่าเฮ้ยอยู่บ้านเราอ่ะสวัสดิการมันไม่มีทำได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำวันนี้มาเป็นกรรมกรเก็บยางนะครับรับจ้างเจ๊นะครับพรุ่งนี้ต้องหมูกระทะชุดใหญ่ครับทำไปกินไปใช้ไปวันๆบ้านไม่ได้เช่าข้าวก็ไม่ได้ซื้อกินก็จริงแต่สวัสดิการโบนัสอะไรมันได้น้อยอายุเท่านี้เราก็อยากได้เงินเยอะใช่ไหมอยากได้มีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยจึงออกมาจากบ้านมาหางานทำในต่างจังหวัดระบบการทำงานของพี่นะคือสแกนนิ้วก่อน8 โมงเลิกงานคือ5 โมงค่าแรงขั้นต่ำคือตอนนี้335 บาทไหมในจังหวัดปทุมธานีหลังจากนั้นก็คือเป็น OT เขาก็จ่าย 1.5 ของค่าแรงคือค่าแรงที่หาร8คูณ 1.5 แล้วเอาชั่วโมง O ที่เราทำงานไปคูณคือ2 ชั่วโมงครึ่งในตอนนี้พี่ก็จะได้อยู่ประมาณ160 กว่าบาทพี่อยู่ฝ่ายผลิตใช่ไหมแต่ละจุดของพี่ทำงานแบบชิ้นต่อชิ้นเนาะรับผิดชอบจุดใครจุดมัน2 ชั่วโมงถึงจะเปลี่ยนจุดการทำงาน1 ทีเพื่อคลายความเมื่อยล้าเพราะพี่ต้องแพ็กงานอยู่ข้างเดียวก็คือใช้ข้างขวาตลอดอย่างแรกก็สุขภาพเรานี่แหละที่เขาเอาไปก็คือสุขภาพเราเลยโรคประจำตัวก็มาสุขภาพในการทำโอแล้วเราทำงานอยู่ขึ้นงานข้างเดียวใช้แต่ข้างขวาตลอดแขนเรามันล้าเส้นข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็จะตึงมันก็จะเมื่อยมันก็จะมีผลกระทบอยู่โอ้มีตอกด้วยเหรอคะตอกกล้ามเนื้อนิดหน่อยย้อนกลับมาอีกเนาะอย่างพี่ก็มีภาระหนี้สินเนาะอยู่เนี่ยพี่ก็ซื้อการเคหะเอื้ออาทรอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งบ้านอีกไหนจะค่ากินค่าอยู่ที่นี่ของเราอะไรอย่างเงี้ยถามว่าพอไหมมันก็เดือนชนเดือนเนาะที่จริงค่าใช้จ่ายมันเกินกว่ารายรับของเราด้วยซ้ำเราก็ต้องไปหางานเพิ่มถ้ามันพอเราจะไม่ทำโอหรอกเพราะว่าทำงาน8 โมงเลิก5 โมงเราก็เหนื่อยแล้วเราทำงานตลอด8 ชั่วโมงเอาจริงๆไม่มีใครอยากจะทำหรอกโอพี่ทำทุกโอเพราะว่าค่าใช้จ่ายและความรับผิดชอบของพี่ทั้งบ้านเยอะถามว่าพี่เสียอะไรไปบ้างไหมอย่างแรกก็พี่ก็เสียเวลาอยู่กับครอบครัวของพี่แหละจากอยู่ต่างจังหวัดได้อยู่กับครอบครัวใช่ไหมก็มาอยู่ที่เนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านปีหนึ่งไม่กี่ครั้งเอง3 ครั้ง 4 ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะนะปกติปีหนึ่งแค่ครั้งเดียววันปีไหนไม่หยุดเขาเปิดโออย่างเงี้ยอยากได้เงินเนาะก็ต้องทำงานก็ต้องอยู่ค่าครองชีพตอนเนี้ยมันไม่พอได้หยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์การนอนคือสวรรค์มากเลยคือสมองเราได้หยุดพักร่างกายเราได้แบบชาร์จแบตเต็มวันหยุดนะเดือนหนึ่งจะมีวันหยุดพิเศษให้1 วัน 1 ครั้งอาทิตย์ที่3ของเดือนนี่แหละก็คือเสาร์อาทิตย์จะได้หยุดติดต่อกันเนี่ยถ้าได้หยุดติดต่อกันเนี้ยเราก็จะหาเวลาไปทำบุญบ้างชวนกันมาทำอะไรกินกันบ้างรวมตัวคุยกันเรื่องงานบ้างเรื่องเฮฮาปาร์ตี้ไปเพื่อผ่อนคลายอันยองอร่อยไหมคะตำตีนค่ะยั่วๆนะคะเชิญค่ะ
เราก็มีสังคมของเราเนาะสาวโรงงาน เงินออกทีพากันไปกินหมูกระทะทีคือทุกอย่างมันต้องรอเงินออกเราถึงจะมีความสุขให้ฉันแฮปปี้พอเงินออกก็ออกจริงๆออกแล้วไม่เข้ามาอีกเลย ออกแล้วออกเลยออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ หนูหมดเลยอร่อยอ่ะ ไอ้ แขกบ้านเนี่ยกิน แขกบอกให้เปิดฟอร์ แขกกล่องกระทาอยู่ เรื่องของกองมันกินตีนไหมมึงเน้นตีนไหมมึงเอาตีนไหมมึงเน้นอะไรมึงบอกก่อนปลาร้าอร่อยมากกะทิก็อร่อย แยกกันหรอ โอ้ยฉันพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทนได้ถึงเท่าไหน ทุกคนมันมีภาระหน้าที่ของแต่ละคนเนาะก็ถ้าพี่ออกไปอ่ะครอบครัวพี่จะอยู่ยังไงจะกินอะไรจะใช้อะไรอย่างแม่พี่ก็แก่ตัวไป ลูกพี่ก็เรียนสูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้น ถ้าพี่ออกงานไปรายรับกับรายจ่ายอ่ะพี่จะเอาไหนรับไหนจ่าย แต่ถ้าพี่ยังมีงานทำอย่างน้อยพี่ก็ได้รับเงินตรงนี้ มีส่งทางบ้านมีส่งลูกเรียนใช่ไหมล่ะบ่อยก็โทรทุกวันแหละตอนนี้ก็พนันกันไว้อะนะว่าถ้าปีนี้ถ้าได้เกรด3เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องนึงได้เกรด3เว้ยทวงใหญ่เลยทีนี้ บอกว่าไม่น่าเลยอันนี้ก็เป็นบ้านที่น่านพี่นะบรรยากาศก็ประมาณนี้เพราะว่ากลับไปช่วงสิ้นปีพอดีมันจะอากาศหนาวทางเหนือเนาะมีของขวัญไปไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะทางบ้านพี่นะซื้ออะไรไปฝากก็เนี่ยเป็นผ้าคุณหนูนี่แจกตามบ้านญาติๆอันนี้ก็เป็นน้องสาวตาอันนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่นะคะ ลูกชายอายุ16แล้วปีนี้16เต็มกำลังโตเป็นหนุ่มตอนเนี้ยความฝันของพี่เหรอตัวพี่อ่ะขอให้หมดหนี้ส่งลูกเรียนให้จบมีเงินส่งทางบ้านให้พอกินพอใช้แค่นี้พี่ก็พอแล้วสำหรับตัวพี่อะนะเราฝันของตัวพี่เองที่ไม่ใช่ฝันในหน้าที่อยากกลับบ้านไปมีร้านของตัวเองร้านขายกาแฟเล็กๆไม่ต้องใหญ่หรอกอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านนะได้อยู่กับครอบครัวแค่เนี้ยมีความสุขแล้วอะแต่ก่อนอะอาจจะอยากคิดมากมายอยากจะเดินหน้าทำนู่นทำนี่แต่ตอนเนี้ยความฝันของพี่ได้การได้อยู่กับครอบครัวแค่เนี้ยจริงๆมีความสุขแล้วพอแล้วอิ่มตัว